สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้รายการพ่อบ้านช่างคุยของเราครับมาคุยให้ฟังเรื่องการพันเกลียวคือผมไปเจอปัญหามาคือบางครั้งเนี่ยการพันเกลียวสำหรับท่อ PVC เนี่ยนะฮะมันก็ง่ายแต่บางครั้งนะพันยังไงมันก็มีน้ำรั่วหยดวันนี้เราเลยจะมาคุยให้ฟังทั้งแบบพันแบบมาตรฐานทั่วๆไปกับมาตรฐานที่ perfect ง่ายๆสไตล์พ่อบ้านช่างคุยครับถ้าเกิดเป็นอันพื้นฐานทั่วไปนะครับเวลาเราอยากจะพันเกลียวเพื่อให้มันแน่นนะน้ำไม่รั่วนะคลิปต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีสอนอยู่เรียบร้อยแล้วล่ะหลักการก็คือมองเข้าไปในรูและพันตามเข็มนาฬิกาสัก 5-6 รอบโดยปกติแล้วแค่นี้น้ำก็ไม่รั่วแล้วครับแต่ถ้าเกิดท่านพันผิดด้านอย่างนั้นนี่คือพันทวนเข็มนาฬิกานะอย่างเงี้ยเวลาเราหมุนเข้าไปเนี่ยมันจะไปดันย้อนให้เกลียวมันถอยหลังผลก็คือเนี่ยมันจะค่อยๆหลุดออกที่เราพันไว้มันก็จะไม่เหลือช่างทั่วไปเขาก็พันแค่นี้แหละอยู่แล้วแต่มันจะมีบางเคสที่พันแบบนี้พันยังไงก็มีน้ำรั่วหยดออกมาสาเหตุที่มันเกิดนะครับมักจะเกิดจาก3อย่างด้วยกันข้อแรกเลยในกรณีที่ปั๊มน้ำนั้นแรงมากกว่าปกติเช่นเป็นบ้านหลังใหญ่ๆแล้วก็จุดที่เราพันเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับปั๊มมากๆหรือกรณีที่2ท่อเนี่ยมันเป็นท่อทองเหลืองอาจจะเป็นทองเหลืองเฉพาะแค่นี้หรือว่าเป็นทองเหลืองทั้งก้อนเลยไอ้พวกนี้มันจะมีความลื่นพันธรรมดาเนี่ยน้ำยังคงไหลออกมาตามเกลียวได้และกรณีที่3ตัวเกลียวเนี่ยไม่มีบ่าอย่างเงี้ยใส่เข้าไปมันก็ไม่แน่นหรือว่าอย่างนี้เวลาใส่เข้ามาปั๊บบางอันมันมีบ่าแต่มันไม่ชนมันก็มีช่องให้น้ำออกได้อยู่ดีหรือบางทีเราไม่สามารถใส่ไปให้จนสุดบ่าได้เพราะว่าใส่ไปแล้วเราอยากให้มันลงข้างล่างอย่างเงี้ยและปรากฏว่ามันไม่พอดีอย่างเงี้ยมันก็ไม่แน่นถูกไหมพวกนี้มันจำเป็นต้องใช้วิธีการพันเกลียวที่มาตรฐานแบบเป๊ะๆการจะพันเกลียวให้ดีนะครับเราจะไม่พันเกลียวจนเลยมาข้างหน้าเราจะเว้นไว้สักข้อหนึ่งเพื่อให้เวลาใส่เข้าไปเข้าง่ายๆแล้วเกลียวไม่ล้มเราจะพันเกลียวไปรอบแรกสัก5 รอบนะครับเสร็จแล้วอุปกรณ์ที่ต้องมีเพิ่มขึ้นมาก็คือมีผ้าสักผืนหนึ่งเอาผ้ามาจับแล้วก็รูดมันจนกว่ามันจะเริ่มเห็นสีฟ้าเนี่ยมันจะเข้าไปอยู่ในร่องอันนี้เพื่อไม่ให้น้ำมันไหลออกมาตามร่องข้างในนี่จนกว่าจะเห็นเป็นอย่างนี้ขั้นตอนที่3การพันเกลียวเพื่อไปทดแทนการไม่มีบ่านะครับเราจะต้องพันเกลียวให้กลายเป็นสามเหลี่ยมบานออกข้างๆสังเกตตรงนี้มองออกไหมว่ามันจะไม่ใช่เป็นเส้นตรงๆวิ่งไปแล้วแต่ว่าเป็นเส้นเอียงๆออก2 ข้างพอพันเสร็จแล้วก็ใช้ผ้าลูดจนกว่ามันจะเป็นมันวาวเวลาลูดแล้วเนี่ยจากเทปเป็นด้านมันจะกลายเป็นมันวาวไม่รู้จะมองเห็นป่ะเห็นไหมจากนั้นนะครับเราจะเอาเกลียวใส่เข้าไปได้ตรงส่วนที่มันหนาเนี่ยมันจะค่อยๆดันพอไขออกมาปั๊บนี่มันจะเหมือนสร้างบ่าให้เราอยู่ตรงนี้มาลองกับก๊อกน้ำดูบ้างเริ่มต้นจากพันเหลือ1 ข้อนะ1 2 3 4 5เวลาเอาผ้ามารูดจนมันเข้าไปในเนื้อข้างในเริ่มเห็นเงินออกมาข้างนอกละจากนั้นพันสร้างบ่าให้มันกลายเป็นสามเหลี่ยมเห็นสามเหลี่ยมไหมครับเสร็จแล้วก็ลูดมันจนกว่ามันจะเป็นมันวาวแล้วก็ไขเข้าไปใช้ข้องอดีกว่าจะได้เห็นชัดๆว่าเราอยากให้มันจิ้มลงนี่ความจริงตอนนี้ก็เริ่มแน่นแล้วนะถ้าเราอยากให้มันจิ้มลงเนี่ยเราก็หยุดตรงจิ้มลงได้เลยอย่าไปเลยมันแต่ถ้าเกิดเราอยากให้มันขึ้นเราก็ขยับให้มันขึ้นไปสุดนะเราก็จะแต่งได้ว่ามันอยู่แค่ตรงไหนเดี๋ยวจะเอาออกมาให้ดูมันจะเปลี่ยนสามเหลี่ยมให้กลายเป็นบ่าโดยอัตโนมัติเพียงแค่นี้นะครับเราก็สามารถต่อเกลียวแล้วน้ำไม่หยดแม้ว่าก๊อกจะมีแรงดันสูงสักแค่ไหนก็ตามง่ายๆสไตล์พ่อบ้านช่างคุยครับโชว์หน้าหน่อย